อรถไปจัดจำหน่ายในต่างประเทศนั่นเองครับคุณลิน General Manager บริษัทจีรังจำกัดจากประเทศเวียดนามค่ะเริ่มต้นก็คือสินค้าจากคนไทยที่มีคุณภาพ แล้วก็มีการอินโนเวทีฟพอติดต่อมาคือตกใจเพราะว่าที่บ้านมีเฮ้ยกินอยู่แล้วใช่เพราะว่าคือเราคนชอบก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แล้วแล้วเพื่อนก็รู้แล้วเพื่อนก็มาบอกเฮ้ยเอาภาษาเพื่อนนะมึงลองขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะเราต้องให้พี่ชาคริตได้ทำให้เราทานกันหน่อยดึงครอบครัวมาเองเบอร์นี้นะครับไม่แล้วสิ่งที่ชอบสุดคืออะไรรู้ไหมคือไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วคืออย่างเดียวเลยถ้าเกิดคุณเป็นคนกินรสจัดในเรื่องของพริกก็แค่เพิ่มพริกใช่เพราะว่าตรงนี้คือความเผ็ดเนี่ยผมว่าเป็นพอดีที่คนที่ชอบก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยว้าวแล้วแต่บางคนที่แบบว่าเผ็ดแบบว่าชอบเผ็ดมากอย่างเงี้ยก็แค่เพิ่มพริกเลยว่ามันครบรสแล้วใช่ชอบเลยอร่อยมากแล้วเรื่องความเผ็ดก็คือแล้วแต่คนชอบอย่าให้แบบว่าทีมงานของเราเตรียมอุปกรณ์กันแป๊บนึงเพราะอยากรู้ว่าเวลาพี่เผ็ดทานผมเป็นคนเพราะมันทำได้เร็วมากค่ะทีละซองเพราะว่าพอชั่นจะเป๊ะจะไปใช่จะเป๊ะอะไรแบบนี้ชอบรูปไหมครับพี่อ๋อชอบที่หล่อเลยเราแฟนของพี่แจ็คกี้ปลื้มมากไงบอกปลื้มพี่แจ็คกี้ครับก็ดีใจเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เรากินอยู่แล้วก็เพิ่งแบบว่าเริ่มกินมาสักพักหนึ่งเพื่อนเอามาให้ก็กินทั้งที่กรุงเทพกินที่สวนแล้วก็วันดีคืนดีก็ทางคนนี้ก็ติดต่อมาเราก็เลยไม่ต้องคิดเยอะเพราะของมีคุณภาพอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็รับเลยครับตอนคุยกันว่าเราจะไปกันยังไงอะไรเงี้ยผมลองไม่มีแล้วไม่มีแล้วเส้นเล็กแล้วเส้นเล็กตัวที่เส้นหมี่ชอบกินเส้นเล็กมากกว่าคือเรารู้สึกว่าใช่นักกินมันเรียกทำให้สีสันมันทำให้เรารู้สึกอยากกินอ่ะแล้วก็ไม่นึกว่าเดี๋ยวนี้นวัตกรรมหรือว่าวิทยาศาสตร์การอาหารเนาะมันมาช่วยแบบว่าสามารถติดไมค์ข้างในช่วยทำให้อาหารที่มาอยู่ในซองที่เราคุ้นชินกันว่าเป็นกลุ่มสำเร็จรูปมันกลายเป็นไม่กลุ่มสำเร็จรูปไปต่อไปแล้วมันกลายเป็นคุณภาพเท่ากับเราเป็นก๋วยเรือข้างนอกแต่ว่าอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือมันยากที่เราจะมาทำกินที่บ้านได้นะแต่ว่าตอนนี้มันไม่ยากอีกต่อไปแล้วก็ต้องขอบคุณพี่นุ๊กครับทีแรกก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับก็ดีแบบส่งไปให้พี่ชาคิดชิมแต่เราก็เป็นเดือนแล้วทำไมยังไม่ได้ติดต่อกลับเลยให้เลยให้ทางทีมงานเขาติดต่อไปให้พี่ชาคิดได้ชิมแล้วพี่ชาคิดตกลงเราโอเคมากแล้วยินดีมากๆนะจริงๆนะเห็นว่าวันนี้แจกร้านใช่ไหมคะใช่ครับถูกต้องครับตอนนี้วันนี้เป็นบทสรุปครับวันนี้เราแจกเงินจำนวน1 ล้านบาทครับวันนี้ครับหลังจากที่ไปหานักกินใช่ครับ4 ภาคแล้วนะครับผมในเวลาครึ่งชั่วโมงใช่ครับวันนี้เขาจะมาแข่งขันกันที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่เลยนะครับครึ่งชั่วโมงใครกินได้มากสุดแจกเลย1 ล้านบาทแต่ว่าต้องหมดชามนะน้ำก็ต้องหมดทุกอย่างต้องหมดไม่หมดไม่ได้พอรู้จัก1 ล้านเมื่อกี้ครับลงชื่อทันไหมบอกโอ้โหเขาคัดมาแล้วจาก4 ภาคไม่ทันก็บอกเลยนะครับผมว่านี่คือความตั้งใจของน้องคนหนึ่งน้องนิกนะครับที่ทำก๋วยเตี๋ยวเรือสำหรับคนที่ชอบก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือรสนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปที่บอกเลยว่าสามารถทำกินได้ที่บ้านง่ายๆแล้วมันคือก๋วยเตี๋ยวเรือที่คุณไม่ต้องออกไปหากินข้างนอกแล้วต้องครับนะครับผมถ้าเกิดดึกๆร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปิดแล้วคุณอยากช่วงนี้ดูบอลด้วยอยากทำก๋วยเตี๋ยวเรือกินคุณสามารถไปหยิบที่ตู้ของคุณหรือว่านะบนเคาน์เตอร์ที่คุณวางไว้ได้เลยนะครับอยากจะกินไก่แฮมใส่ไส้กรอกใส่เนื้อถ้าเกิดคุณมีอยู่ใส่ลูกชิ้นได้หมดนะครับแล้วก็บอกเลยนี่การจริงๆว่าคือเป็นสูตรพิเศษและพรีเมียมจริงๆฝากเอาไว้ด้วยใช่ครับและสูตรของเรานะครับมีมากกว่า40 ปีนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอร่อยแน่นอนครับผมครับขอบคุณครับนะครับขอบคุณครับถ่ายรูปหน่อยใช่แล้วก็ต้องมีนะคะ1 2 3ในการกินที่แบบต้องมีเสียงจะให้กินใช้เสียงแม่